ในที่สุดสมรภูมิรัฐกะเหรี่ยงก็เกิดวันเสียงปืนแตกหลังกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNLA นำกำลังทหารกองพันที่ 4 กองพลน้อยที่ 5 สังกัดกองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU เข้าตีฐานเซมือทาของทหารเมียนมากองพันทหารราบที่ 75 สังกัดกองพลทหารราบเบาที่ 66 ริมฝั่งแม่น้ำสารวินเขตจังหวัดผาปูนรัฐกะเหรี่ยงกองทัพ KNU เลือกวันวอเวลานอเช้าวันที่ 27 มีนาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันกองทัพเมียนมาที่ในกรุงเนปิดอร์มีการเดินสวนสนามโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพตัดมาดออย่างยิ่งใหญ่โดยมีพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและหัวหน้าคณะรัฐประหารเป็นประธานในพิธีแม้ว่ากลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มจะไม่ส่งผู้แทนเข้าร่วมในปีนี้ถือเป็นการเปิดฉากสงครามครั้งใหม่ระหว่างกองทัพกะเหรี่ยงกับกองทัพเมียนมาที่สำคัญศึกย่อยครั้งนี้ทหารเมียนมาต้องสูญเสียกำลังพลกว่า50นายและถูกจับอีก14นายพร้อมทั้งยึดอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์ทุกชนิดของฐานทหารเมียนมาขณะที่กองทัพเมียนมาเลือกที่จะเปิดศึกสมรภูมิรบในเมืองมันเดเลย์และย่างกุ้งกับกองทัพประชาชนที่นัดรวมพลชุมนุมใหญ่ต่อต้านการรัฐประหารในวันกองทัพเมียนมานำมาสู่การเสียชีวิตร่วม100นายมากที่สุดนับตั้งแต่รัฐประหาร1กุมภาพันธ์2564ประเด็นที่ต้องจับตามองคือการปรากฏตัวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียบินตรงมาจากมอสโกเข้าร่วมวันกองทัพเมียนมา2564ที่สำคัญไร้เงาผู้แทนจีนมาร่วมงานในปีนี้แล้วสหรัฐอเมริกาของโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐจะว่าอย่างไรสถานการณ์ในเมียนมานับจากนี้จุดเริ่มจากสมรภูมิย่อยที่กองทัพเมียนมาสูญเสียฐานทหารทั้งในรัฐกะเหรี่ยงและรัฐคชินกำลังจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวสู่สมรภูมิใหญ่วันเสียงปืนแตก 2021 ระหว่างกองทัพเมียนมากับกลุ่มชาติพันธุ์หรือไม่วันนี้เรามาติดตามกันครับนี่คือสภาพฐานทหารเมียนมาของกองพันทหารราบที่ 75 สังกัดกองพลทหารราบเบาที่ 66 เขตจังหวัดผาปูนรัฐกะเหรี่ยงหลังกองทัพกะเหรี่ยง KNLA สังกัดกองพลน้อยที่ 5 ของกองทัพกะเหรี่ยง KNU เข้ายึดครองไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จพร้อมจับกลุ่มทหารเมียนมาเป็นเฉลยยึดอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากและสมรภูมิจังหวัดผาปูนเขตกองพล 5 รัฐกะเหรี่ยงทหารเมียนมาเสียชีวิตกว่า 50 นายการปะทะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่วันที่ 27 มีนาคม 2564 กระทั่งเวลา 11 นาฬิกาทหารสังกัดกองพันที่ 4 กองพลน้อยที่ 5 ของกองทัพกะเหรี่ยงสามารถยึดฐานนี้ไว้ได้ซึ่งพลโทบจ.แฮรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกะเหรี่ยง KNU ได้เดินทางมาตรวจแนวรบนี้ด้วยตนเองถือเป็นการเปิดฉากวันเสียงปืนแตกแท้จริงระหว่างกองทัพกะเหรี่ยงและกองทัพเมียนมาขณะที่ฐานทหารเมียนมานี้ถือเป็นฐานที่กองทัพกะเหรี่ยงตึงกำลังปิดล้อมมาเป็นเวลานานกระทั่งทหารเมียนมาในฐานนี้เริ่มขาดเสบียงอาหารนำมาสู่กองข้าว700กระสอบที่เมียนมาเตรียมส่งมาให้ทหารหน่วยนี้ยุทธวิธีที่กองทัพกะเหรี่ยงปิดล้อมฐานตัดเส้นทางส่งเสบียงและเลือกเปิดฉากสู้รบในวันกองทัพเมียนมาย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการเปิดฉากรบอย่างมียุทธวิธีวันวอเวลานอและสภาพข้าศึกที่นับวันจะไร้อำนาจต่อก่อนทำให้สมรภูมิแรกหลังรัฐประหารกองทัพกะเหรี่ยงได้รับชัยชนะแต่ในเวลา 20:30 น.ของคืนวันที่ 27 มีนาคมกองทัพเมียนมาเอาคืนโดยการส่งเครื่องบินรบโจมตีฐานกองพล 5 ของกองทัพกะเหรี่ยงทำให้ประชาชนต้องเข้ามาหลบในถ้ำที่เป็นหลุมหลบภัยให้กับประชาชนกองพลน้อยที่ 5 ถือเป็นฐานประชาการใหญ่ของกองทัพกะเหรี่ยง KNLA หนึ่งในกำลังรบหลักของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU โดยกองพลน้อยที่ 5 ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสารวินจังหวัดผาปูนรัฐกะเหรี่ยงฝั่งตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยถือเป็นชัยภูมิสำคัญเพราะเป็นฐานบัญชาการที่มีกำลังพลรบหลักของกองทัพกะเหรี่ยงอยู่ในสมรภูมิแห่งนี้
ดังนั้นหากกองทัพกะเหรี่ยงสูญเสียฐานอำนาจกำลังรบในกองพล 5 ย่อมส่งผลต่อฐานบัญชาการใหญ่กองพล 7 ในจังหวัดพะอันเมืองเอกของรัฐกะเหรี่ยงดังนั้นกองทัพ KNU และ KNLA ต้องป้องกันฐานที่มั่นนี้ไว้ให้ได้ขณะที่กองทัพตัดมาดอหรือกองทัพเมียนมาใช่ว่าไม่รับรู้ถึงสถานการณ์และเลือกที่จะเทียบเชิญกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเข้าร่วมวันกองทัพเมียนมา 27 มีนาคม 2564 แต่เมื่อไม่ได้รับการตอบรับทั้งจากรัฐฉานรัฐคชินและรัฐกะเหรี่ยงไม่ส่งผู้แทนมาร่วมงานแถมกองทัพกะเหรี่ยงยังเปิดฉากโจมตีฐานทหารเมียนมาในวันกองทัพอีกด้วยนั่นเท่ากับว่ากลุ่มชาติพันธุ์พร้อมเปิดศึกสู้รบและต้องรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้พิธีสวนสนามเนื่องในวันกองทัพที่กรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเมียนมาจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติหลังทุกอำนาจทั้งการเมืองและการทหารอยู่ภายใต้การนำของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้นำคณะรัฐประหารพร้อมทั้งกล่าวปราศัยว่ากองทัพต้องการจะจับมือกับคนทั้งชาติเพื่อปกป้องประชาธิปไตยปกป้องประชาชนและนำสันติภาพให้คืนกลับมาทั่วประเทศขณะที่ในวันเดียวกันนี้กองทัพเมียนมากลับเปิดฉากสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 91 รายภายในวันเดียวซึ่งมากที่สุดนับตั้งแต่ผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐประหารในเมียนมาเหตุใดกองทัพเมียนมาจึงไม่เกรงกลัวต่อมาตรการคว่ำบาตรของนานาชาติรวมถึงเลือกที่จะใช้มาตรการรุนแรงกับกองทัพประชาชนในหลายเมืองภาพปรากฏตัวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียถือเป็นคำตอบสำคัญว่าเพราะเหตุใดเมียนมาถึงไม่เกรงกลัวผู้ใดเพราะในยามลำบากมิตรแท้ของเขาคือมหาอำนาจรัสเซียและกลายเป็นผู้ที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ทั้งงานกลางวันและกลางคืนในวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาขณะที่ชาติตะวันตกรวมถึงจีนกลับไร้เงาผู้แทนมาร่วมงานในปีนี้การแสดงตนชัดเจนของรัสเซียในเมียนมายุครัฐประหารแม้จะอ้างว่าเมียนมาคือลูกค้ายุทโธปกรณ์ที่สำคัญแต่เกมการเมืองรัสเซียและเมียนมามากนี้ต้องการส่งสัญญาณถึงชาติมหาอำนาจคู่แข่งของทั้งสองชาติในวันที่สายตาทั้งโลกเฝ้ามองเมียนมาท่ามกลางสมรภูมิกลุ่มชาติพันธุ์ที่ดูเดือดใน2สมรภูมิคือรัฐคชินที่เปิดฉากตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งกองทัพคชิน KAA ตีฐานเมียนมาพ่ายถึง2 หนและสมรภูมิล่าสุดคือรัฐกะเหรี่ยงศัตรูที่ฝังลากลึกของกองทัพเมียนมาคงต้องจับตาดูสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์และกองทัพตัดมาดอภายหลังสมรภูมิชาติพันธุ์อย่างน้อย2 แห่งได้เกิดวันเสียงปืนแตกปี 2021 เรียบร้อยแล้ว